สวัสดีค่ะวันนี้วีจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า default ภาษานะคะอย่างเครื่องนี้จะเป็นรุ่นตัว V5070 นะคะคือนะตอนนี้เครื่องเป็นภาษาอังกฤษเราต้องการตั้งค่าให้เครื่องเป็นภาษาไทยแบบ default ก็คือแบบเวลาปิดและเปิดเครื่องใหม่มาก็ยังเป็นภาษาไทยอยู่นะคะอันนี้เรามาล็อกอินเข้าในโหมดช่างนะคะจะเป็นกดศูนย์ค้างไว้ประมาณ10วินะคะแล้วกดปุ่ม start ค่ะ passcode ตัวนี้จะเป็น6789นะคะแล้วก็คอนเฟิร์มนี้เราก็เลือก True นะคะนี่แล้วก็มันจะอยู่ System Setting นะคะแล้วก็ Common Service นะแล้วเราก็เลือกคำนี้ค่ะ Screen แล้วก็หาหัวข้อที่10นะคะต้องไปหน้าที่2หัวข้อที่10 Default Language มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะอังกฤษทีนี้เราต้องการ default ให้มันเป็นภาษาไทยหรือจะเป็นภาษาอื่นก็ได้นะคะแต่ต้องการ default ภาษาไทยก่อนเองก็คือทีมันก็จะถามให้มันรีบูตเครื่องก็จะรีบูตเองนะคะเดี๋ยวเราเครื่องรีบูตตัวเองสักครู่นะคะเป็นภาษาไทยมาแล้วนะคะนี่อันนี้เราก็ default ตัวเครื่องเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ต่อให้ปิดแล้วเปิดเครื่องพับหน้าจอขึ้นเปิดติดขึ้นมาก็ยังเป็นภาษาไทยอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่าภาษาไทยนะคะ default ไว้เลยก็เป็นของเครื่องรุ่น V5070 นะคะก็เป็นของเครื่องโซนเอเชียนะคะขอบคุณค่ะ